ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆใส่แว่นตาทำไมให้มันรับกับบรรยากาศแบบว่าเราจะไปทะเลใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวแบบคอสตูมอะไรอย่างเงี้ยมันพร้อมๆแต่ใส่แล้วมองไม่เห็นใครเลยถอดดีกว่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะสำหรับเพลงที่เป็นเพลงเมดเล่ที่จะไปทะเลได้นะคะมี4เพลงด้วยกันที่อัปเปิ้ลทำเอาไว้นะคะเป็นคอร์ดอยู่ในคีย์ C ทั้งหมดคีย์ C ก็คือจะเป็นคีย์ที่ถือว่าเล่นง่ายนะคะเบสิกที่สุดแล้วสำหรับการหัดเล่นนะคะแหมแล้ววิธีการดีดนี่ก็ง่ายจริงๆเลยทุกเพลงดีดเหมือนกันเลยแต่ว่าเราจะได้ลองฝึกในการหัดเปลี่ยนคอร์ดแล้วก็หัดจำเนื้อเพลงนะคะแล้วก็ลองสนุกกันกับเมดเล่4เพลงนี้เริ่มต้นจากเพลงที่1นะคะชื่อเพลง Somewhere Over the Rainbow เพลงที่2 I'm Yours ค่ะมาพร้อมกับอินโทรที่ใครหลายๆคนอยากจะเล่นด้วยนะเพลงที่3นะคะก็คือเธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมนะคะและเพลงสุดท้ายเพลงที่4ค่ะ Summer นี้จะให้ดีต้องมีเธอนะคะของคุณสิงโตนำโชคนั่นเองเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันทีละเพลงเลยเริ่มต้นจากเพลงแรก Somewhere Over the Rainbow ค่ะง่ายมากๆเลยนะคะเพียงแค่จับคอร์ดเรานี้ได้คุณก็จะเล่นได้แล้วคอร์ดแรกคือคอร์ด C ตามด้วย E minor ตามด้วย F แล้วก็กลับมาที่ C อีกทีนึงนี่ก็คือท่อนแรกแล้วนะคะลองดีดแบบลงลงขึ้นขึ้นลงค่ะลองดู Somewhere 2 รอบแล้วเปลี่ยนคอร์ดขึ้นขึ้นลงแล้วเปลี่ยนคอร์ดนะคะมาที่ท่อนที่2นะคะก็จะมี F C G A minor แล้วก็ F นะคะแพทเทิร์นการเล่นเหมือนกันเลยนะคะเปลี่ยนคอร์ดที่ทันเท่านั้นเองค่ะอีกท่อนนึงของเพลงนี้ที่ทำไว้เป็นเมดเล่ก็เล่นเหมือนกันนะคะโหเป็นไงอย่างง่ายไหมอ่ะอินโทรนะคะเหมือนกันค่ะดูคอร์ดแล้วเปลี่ยนคอร์ดดูนะคะลองดูนะคะอินโทรแต่เราเอาฮูฮูใส่เข้าไปนะคะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลง2รอบแล้วเปลี่ยนคอร์ดค่ะอันนี้เป็นแบบง่ายสุดๆนะคะจบแล้ว1เพลงนะคะต่อมาเพลงที่2ค่ะเพลง I'm Yours โอ้โหใครหลายๆคนอยากจะเล่นเพลงนี้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ท่อนปกติกันก่อนนะคะจะมีคอร์ดนี้นะคะคอร์ดชุด C G A minor Fคอร์ดชุดของเพลง I'm Yours นะคะเราจะเล่นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงเหมือนเดิมค่ะเอาแบบง่ายสุดเพราะว่าเราจะไปชิลกันเนาะลองดูนะคะ Open up your mind and see like me 2 รอบแล้วเปลี่ยนคอร์ดอีกรอบนึงก็เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าตัวที่เป็นคอร์ดสุดท้ายนะคะLove, love, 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 love ของอีกรอบนึงจะเป็น D7 จะจับแบบนี้ก็ได้นะคะทาบนเลยช่อง2แล้วก็เอานิ้วกลางมาวางไว้ที่ช่องที่3ซ้ายที่1หรือจะจับแบบนี้ก็ได้ง่ายสุดๆนะคะชี้ช่อง2กลางช่องที่2เหมือนกันนะคะแต่คนละสายแบบนี้ก็ได้นะคะนี่ก็ได้แล้วนะคะต่อมาท่อนที่เป็นท่อนฮุกนะคะ So why won't you certain เล่นเหมือนกันเลยค่ะมันง่ายนะคะลงลงขึ้นขึ้นลงนะคะ2รอบแล้วเปลี่ยนคอร์ดนะคะ C G A minor F คุณก็จะได้ท่อนร้องนะคะที่อยู่ในเพลง I'm Yours แล้วนะคะทีนี้มาที่อินโทร I'm Yours กันบ้างดีกว่าสำหรับท่อนอินโทรเพลง I'm Yours นะคะจะง่ายมากๆถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันจะมีคอร์ดอะไรอยู่ในนั้นบ้างจากนั้นเราก็เอาที่เป็นท่อนตื้อดื้อตือเนี่ยเข้ามาใส่ไว้ในคอร์ดเริ่มต้นจากรู้จักคอร์ดกันก่อนค่ะ C G A minor และก็คอร์ด F เหมือนกับท่อนร้องตามปกติเลยที่นี่วิธีการที่จะทำแบบตือดื้อทำยังไงเราก็จับไว้ที่คอร์ด C ก่อนเลยค่ะจากนั้นนะคะดีด1ทีแล้วรูดนิ้วนั้นมาที่ช่องที่5สายเดียวกันค่ะเอาลองทำดูดีด1ทีแล้วรูดเวลาที่เรารูดไปเราไม่ต้องดีดแล้วนะเราแค่เราใช้เสียงที่เป็นเสียงต่อเนื่องของเขานะคะเอามาช่วยเท่านั้นเองจากนั้นพอเรารูดไปปุ๊บเราต้องกลับมาที่คอร์ด C อีกครั้งแล้วดีดหนึ่งทีเราก็จะได้แล้วนะ1อันติวติวทีนี้อันที่2ติวติวจะต้องเปลี่ยนจากคอร์ด C เป็นคอร์ด G ใช่ไหมคะเราทำเหมือนเดิมค่ะแบบนี้นะคะดีดหนึ่งทีแล้วรูด
แล้วเปลี่ยนเป็นคอร์ด G ลองทวนดูจาก C รูดไปกลับมาเป็น C จาก C รูดไปกลับมาเป็น G ลองดู1 2 3จาก C รูดไปเป็น G ทีนี้จาก G มาเป็น A minor ทำยังไงเราเอานิ้วนางนะคะวางไว้ที่ช่องที่3ค่ะสายที่2ตอนแรกเราอยู่นี่ใช่ไหมก็เริ่มขึ้นมา1เส้นจากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะจาก3ไป5ดีด1ทีแล้วรูดแล้วมาเป็น A minor ทีนี้จาก A minor เป็น F ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ไหวกันนะคะมาที่ F ได้เลยทีนี้ค่ะเมื่อเราได้ดังต่อไปนี้แล้วเราก็เอามาผสมกับการดีดแบบลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วเราก็จะได้อินโทรเพลง I'm Yours ค่ะเดี๋ยวไปดูกันวิธีการผสมผสานเนี่ยนะคะก็พอเราดีดแบบเราก็จะดีดเอาลงลงขึ้นขึ้นลงเข้ามาใส่ด้วยจะเป็นแบบนี้ลองดูนะคะ1 2 3จะไม่มีคำว่าขึ้นลงตอนท้ายเพราะเราจะต้องเปลี่ยนเป็นแทนยังไงล่ะคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเก็ทแล้วนะเดี๋ยวลองทำดูพร้อมๆกันนะคะ1 2 3เราก็เล่นเต็มไปเลยลงลงขึ้นขึ้นลง2รอบนะคะเหมือนกับ F งงไม่เอ่ยไม่น่างงนะคะเวลาจะผสมนะคะเรารู้เสร็จปุ๊บเรากลับมาดีดคอร์ด C ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นเท่านั้นพอจากนั้นรูดสเต็ปต่อไปได้เลยค่ะดีดแล้วสไลด์กลับไปจริงๆแล้วเขาเรียกสไลด์นะคะแต่ว่าเวลาเรียกรูดเนี่ยมันจะเข้าใจได้ง่ายๆกว่าภาษาบ้านๆเอาละค่ะตอนนี้เราก็ได้ทอดอินโทรเพลง I'm Yours ที่ใครหลายๆคนโอ้อยากจะเล่นมากๆแล้วก็ได้แล้วนะคะเพลงที่3ค่ะชื่อเพลงว่าเธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมนะคะง่ายจริงๆจะมีคอร์ด C ค่ะคอร์ด F แล้วก็คอร์ด G แล้วก็มีแค่นี้จริงๆลาดีนะคะก็ดีแบบลงลงขึ้นขึ้นลงเหมือนเดิมค่ะเธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมสองรอบแล้วเปลี่ยนคอร์ดฉันเก็บเอาไว้ให้เธอเห็นไหมอ่ะมันง่ายจริงๆเลยอ่ะที่เหลือทำเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆมีหน้าที่แค่ฝึกจับคอร์ดให้คล่องจากนั้นก็เปลี่ยนคอร์ดให้ได้ทันนะคะแล้วก็ร้องให้เข้ากับจังหวะเท่านั้นเองตอนนี้ผ่านไปแล้ว3เพลงและเพลงสุดท้ายนี่ฮอตฮิตติดชาร์ตมากๆเพราะเป็นเพลงของคุณสิงโตนำโชคนะคะก็ร้องไว้ในเพลงประกอบภาพยนตร์โฆษณาของเลด้วยก็มีณเดชน์กับยาย่านะคะมาร้องด้วยค่ะเป็นมีหลายเวอร์ชันเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะสำหรับเพลงซัมเมอร์นี้ใจดีต้องมีเธอจะมีคอร์ดอะไรบ้างก็จะมีคอร์ด C คอร์ด F ในช่วงอินโทรนะคะเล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 สลับกันไปค่ะ C กับ F นะคะลงลงขึ้นขึ้นลง2รอบนะคะสลับกันไปนะคะสุดท้ายเข้ามาที่ท่อนร้องค่ะสายลมแดดแรงและแสง UV ก็ยังเป็น C กับ F สลับกันเหมือนเดิมนะคะลมแดดแรงและแสง UV ถ้ามีเธอมาทาโลชั่นให้คงดีอ่ะให้โดนใจต้องมีเสียงดนตรีแค่หยิบอูคูเลเล่และขึ้นมาอีกคอร์ด Cเหมือนเดิมเลยนะคะที่จะไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือท่อนแค่ฉันกับเธอก็พอแล้วนะคะเป็น E minor ค่ะแค่ฉันกับเธอก็พอแล้วเป็น F นะคะทีนี้เราใช้เป็น D minor ละกันเพราะว่ามันเล่นง่ายดีนะคะเอาไปพบความสุขริมทะเลก็คือคอร์ด G นะคะ D minor แล้วต่อด้วย G เลยแบบนี้แล้วก็ย้ำหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8แล้วต่อด้วยเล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 สองรอบเป็น F มือนี้จะให้ดีต้องมีเธอเหมือนท่อนอินโทรเลยนะคะลงลงขึ้นสองรอบแล้วเปลี่ยนคอร์ดจาก C มาเป็น F นะคะก็จะได้เพลงเสม
ว่านี้จะให้ดีต้องมีเธอโอ้นี่ฉันสอนครบไปแล้วเหรอ4เพลงแล้วเหรอเนี่ยโอ้มันง่ายมากเลยถูกต้องค่ะทำไมถึงต้องง่ายนะคะเพราะว่าเพลงที่เราจะนำไปเล่นริมทะเลเนี่ยนะคะจะต้องเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราเล่นสบายสบายชิลๆไม่ต้องเครียดกับมันนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องแพทเทิร์นมากมายเราไม่ต้องกังวลเรื่องของทางคอร์ดที่อุ้ยยากซับซ้อนเหลือเกินนะคะหลายคนมีปัญหาหยิบหนังสือเพลงมากลางลมพัดปลิวไปปลิวมานี่เรามีเพียงแค่ชิปเพลงอันเดียวเราก็สามารถจะชิลได้ถึง4เพลงแล้วกับเพลงเมดเล่ริมทะเลที่ Apple ตั้งใจทำให้นะคะขอให้มีความสุขในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะแฮปปี้แฮปปี้กันทุกคนค่ะบ๊ายบาย